ผมนนท์จากคาราสมิธวันนี้เราจะมาแนะนำโปรดักต์ของเราอีกหนึ่งตัวนะครับที่เราได้ทำขึ้นมาก็คือเป็น Composite Skin Panel โดยเรานำแผ่นคาร์บอนแบบนี้มาเคลือบอีพ็อกซี่แล้วก็เพื่อให้พร้อมใช้งานเลย โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปทำอีพ็อกซี่แล้วเรามีอยู่ตอนนี้เรามีหลักๆอยู่ประมาณ 4-5 โปรดักต์ก็คือ 1. คาร์บอน 2. เป็นไฮบริดเกรดสีแดงดำซึ่งทางเราได้มีการใช้พลาสติกเพื่อป้องกันผิวไม่ให้มีรอยขีดข่วน 3. ก็เป็นฮันนี่โคม 4. ก็จะเป็นไฮบริดกรีนสีเขียวดำแล้วก็ 5. จะเป็นสีทองดำโดยที่ทุกแผ่นด้านหลังของเราจะมีโซลิดโฟมเพื่อช่วยซัพพอร์ตในแรงกระแทกและก็วัสดุของเราง่ายต่อการซึ่งโปรดักต์ของเราได้ทำการเคลือบอีพ็อกซี่เรซินเรียบร้อยแล้วโดยที่จะมีโซนิกโฟมซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ทำพวกเกี่ยวกับเครื่องบินหรือเรือต่างๆซึ่งโปรดักต์ตัวนี้จะง่ายต่อลูกค้าที่นำไปใช้โดยที่ไม่ต้องไปทำอีพ็อกซี่แล้วโดยก็คือเอาไปตัดแล้วก็แปะกับชิ้นงานของเราได้เลยอย่างเช่นโต๊ะตู้ลำโพงวันนี้นะครับเราจะนำแผ่นคาร์บอนคอมโพสิตของเรามาติดกับชิ้นงานในรูปแบบโคมโดยใช้อุปกรณ์หลักๆก็จะมีแผ่นคาร์บอนคอมโพสิตและก็กาวยางทั่วไปคัตเตอร์เกียร์โป๊ทั่วไปพลาสติกก็ได้แล้วก็ตัวนี้เอาไว้เก็บของชิ้นงานอันนี้ก็เป็นเราจะนำแผ่นคาร์บอนคอมโพสิตเพื่อมาติดกับตู้บลูทูธของทางคาราโซนิกซึ่งเป็นตัวโปรดักต์ของ Rover 8 โดยรูปทรงของเขาเราดีไซน์ให้มีรูปโค้ง